วันนี้เอาไม้แบดวิกโตรุ่น TK Boom ขึ้นเอ็นมาแล้ว 25 ปอนด์จากความรู้สึกส่วนตัวของผมหลังจากได้ลองตีแล้ว ลูกตบรู้สึกว่าลูกที่ตีออกไปจะทุ่งและเร็ว ลูกท้ายคอร์ดตีง่ายสบาย ไม่ออกแรงเยอะก็ถึงหลัง ส่วนเกมหน้าเน็ตการโต้การดาดถือว่าตีได้เร็วคล่องมือ อาจจะเป็นเพราะไม้มีน้ำหนักเบาก็ช่วยให้การยกไม้ได้เร็วขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าติดนิดนึงเรื่องการรับลูกตบดีดไม่ค่อยถึงหลัง แต่ลูกชนถือว่าดี โดยรวมแล้วผมก็พอใจกับไม้ Victor TK Boom ตัวนี้ครับเนื่องจากผมเป็นคนตัวเล็กได้ไม้เบาหัวหนักมาตีก็ช่วยผ่อนแรงได้เยอะครับชอบ